ำบวกอันนี้ของอันนี้ของโยวันนี้เราจะมาดูกันว่าสั่งของอะไรมาบ้างแล้วก็อะไรที่จะใช้ในการประกอบจักรยาน Orbea Orca Dream Build ของพี่เองก็เมื่อวานเนี่ยมีแกะกล่องแล้วของมาไม่ครบขาดตัว power meter แต่ว่านั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเอามาใส่ทีหลังได้ประกอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวอันนั้นค่อยมาใส่ทีหลังเพราะไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่ว่านัดช่างไว้แล้วก็ The show must go on ฉะนั้นเดี๋ยวหยิบขึ้นมาอันแรกเลยเป็น Handlebar 10 SL 80 สาเหตุที่เลือกอันนี้เพราะว่ามันออกแบบมาให้ใช้กับ Group Set SRAM Race โดยเฉพาะนั่นคือสาเหตุหลักที่ว่าทำไมเราถึงเลือกตัวนี้และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเราถึงเลือกตัวนี้แต่ไม่เลือก Integrate Cockpit มาเลยเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้จักรยานคันนี้ในการที่จะเดินทางไปเที่ยวเวลาที่จะพกพวกจักรยานไปด้วยการที่จะแพ็คจักรยานเข้ากล่องจักรยานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นพวก Integrate Handlebar เนี่ยมันจะลำบากมันจะถอดยากแล้วก็เลยเอาเป็นแบบ Handlebar แยกกับตัว Stem ไปมันจะถอดง่ายกว่าแล้วมันจะเก็บของง่ายกว่าอันที่2ต่อมาด้วย Stem เพราะว่าหลังจากเราไปฟิตติ้งแล้วเราก็ต้องใช้สเต็มลดลงมาไซส์หนึ่งแต่ยังไม่แน่ใจเลยนะว่ายังต้องลดลงไปอีกหรือเปล่าแต่ก็เอามาก่อนเพราะมันไม่ได้แพงมากก็เป็นสเต็มของ Orbea เองซึ่งอันเนี้ยมันก็เข้ากันได้กับตัว Handlebar เมื่อกี้พอดีก็เลือกมาเป็นไซส์90เพราะว่าตอนที่มีอยู่ตอนนี้มันเป็นไซส์100อันนี้ชิ้นที่2ชิ้นที่3ยางในชุบเราเลือกที่จะใช้ Schwalbe Aerotain ก็จะเป็นแบบนี้สาเหตุที่ว่าทำไมถึงเลือกใช้ยางในทำไมไม่ใช้ Tubeless เพราะว่าการที่เราจะเดินทางโดยเครื่องบินบ่อยๆเราก็ต้องเอาลมออกจากยางจากล้อเนาะทีนี้พอเอาลมออกจากล้อปั๊บถ้าเกิดว่าเราเป็น Tubeless หมายความว่าไอ้น้ำยา Tubeless ที่อยู่ข้างในมันก็จะสปริวออกมาได้ง่ายเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปดันยางให้เกาะกับผนังขอบล้อแล้วเราไม่อยากให้มันเลอะเทอะเปื้อนมันลำบากเอาง่ายๆคือมันลำบากถ้าเกิดจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนโดยเครื่องบินก็ใช้ยางในง่ายสุดแล้วตัวนี้ก็เป็นยางในที่เบาแล้วก็พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเองว่าใช้มาประมาณ2 ปีเกือบ3 ปีเนาะไม่มีปัญหาเรื่องยางแตกยางรั่วอะไรเลยนี่ขนาดว่าไปลุยพวกแบบกราเวลมาด้วยนะก็ไม่มีปัญหาเลยฉะนั้นก็เลยอุ่นใจไว้ใจได้ Schwalbe Aerotain ไม่ได้โฆษณาส่วนยางเนี่ยเราเลือกที่จะใช้ Pirelli P0 Race ไซส์32สาเหตุมาจากที่ว่าตัวจักรยานมันรองรับมันสามารถใส่ยางได้ใหญ่แล้วก็ตัวล้อเองเนี่ยมันก็เหมาะกับยางจักรยานที่ใหญ่แล้วด้วยตัวเราเองเราไม่ได้ต้องการที่จะไปแข่งกันอะไรกับใครฉะนั้นน้ำหนักของยางไม่ใช่ปัญหาเราต้องการที่จะได้ความมั่นใจเวลาเข้าโค้งหรือเราต้องการความสบายเพราะว่าถ้ายางยิ่งเล็กช่องว่างที่จะให้อากาศอยู่เนี่ยมันก็น้อยฉะนั้นมันก็จะรองรับถนนที่มันไม่สมูทเนี่ยแย่กว่ายางที่ใหญ่เพ
ราะมันจะมีช่องว่างของยางเนี่ยให้มันเคลื่อนขยับเขยื้อนได้มากกว่าฉะนั้นเราก็เลยเลือก32ไปเลยเพราะว่าล้อมันรับได้อะแล้วก็จักรยานมันใส่ได้ก็ใส่อันที่มันสบายที่สุดเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถปั่นได้นานที่สุดก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเรายังสบายในการปั่นจักรยานอยู่ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราปั่นจักรยานได้นานที่สุดเพราะว่าแพลนของเราคือการปั่น bikepacking ด้วยอันต่อมาอันนี้คือ bottle cage ของ Beast อันนี้หลักๆเพราะมันสวยเลยมันเป็นสีแดงชืบจบมันจบตรงนี้มันจบที่มันสวยคือจริงๆมีอยู่แล้วคือมีตัว bottle cage ของ Beast ที่เป็นคาร์บอนที่สั่งมาตั้งแต่แรกเพื่อใช้กับจักรยานคันนี้แหละแต่ว่าอะไรดูไปรู้มามันเปลือยไปมันเปลือยไปก็เลยรู้สึกว่าเอาสีแดงแล้วกันกล่องก็สวยชึบผ่านไปอีกหนึ่งต่อมานี่คือ brake pad เพราะเราใช้ disc brake เราก็ต้องใช้ brake pad ซึ่ง brake pad ตัวนี้เราเลือกที่จะใช้ของ Absolute Black สาเหตุมาจากการโดนตกจากโฆษณามันโฆษณาบ่อยมากแล้วมันลดราคาด้วย 30% ก็เลยแบบว่าเอาวะสวยดีกดมาหน่อยแล้วก็แตะตาต้องใจเพราะว่ามันโฆษณาด้วยการที่ทาเด้ก็ใช้ทัพโปรระดับโลกที่เป็นแชมป์โลกแล้วก็เป็นแชมป์ตูเดอฟองใช้มึงต้องช่วยอะไรกูบ้างจริงๆมันต้องมีดีอะไรบ้างเขาถึงใช้เราก็เชื่อมั่นเราเชื่อเหยื่อเราเป็นเหยื่อการตลาดเอาง่ายๆเลย Absolute Black ไม่ได้โฆษณานี่เพราะจริงๆไม่ใช่อะไรจะบอกว่าซื้ออันอื่นมาก่อนแล้วอันเนี้ยเราซื้อของ Swiss Stop มาก่อนเพื่อใช้กับบิลนี้แต่พอ Absolute Black มันโฆษณาบ่อยๆก็เราก็คิดว่าเบรกแพดเดี๋ยวมันก็ต้องมีเปลี่ยนแหละก็ซื้อมาเติมไว้ก่อนไหนลองใช้อันไหนไปก่อนแล้วกันก็เลยซื้อมาลองใช้นั้นไปก่อนส่วนอันนี้ก็เก็บไว้ตามนั้นต่อมาก็เป็นถ่านของ SRAM ไม่มีอะไรเปลี่ยนมากยังเป็นแบบเดิมรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ใช้อันเดียวกันจบไปอีกหนึ่งต่อมาก็ Rotor Brake อันนี้เป็นตัวใหม่ Paceline X ของ SRAM เองซึ่งเราก็เลือกใช้ไซส์160เพราะว่าไซส์160เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดของ Road Bike ละแล้วก็ในเมื่อเราจะพาจักรยานคันนี้ไปขึ้นเขาลงห้วยอะไรก็ตามเราอยากจะไปเที่ยวแบบโดโลไมทีอยากจะไปพวกเทือกเขาแอลป์สในฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มายอร์กาก็มีซาคาโลบาที่มันต้องปั่นขึ้นเขาปีนเขาอะไรเงี้ยก็อยากจะได้ performance ที่ดีที่สุดของตัวเบรกก็เลยเลือกไซส์ใหญ่สุดมาเลยสำหรับรถไป because why not อันต่อไปโซ่ใหม่จาก SRAM ซึ่งก็เป็นโซ่ SRAM Raid 12 สปีดซึ่งตัวใหม่เนี่ยเขามีการลดน้ำหนักเพิ่มโดยการที่เขาเจาะรูก็คือใช้เหล็กน้อยลงเอาง่ายๆเลยในแต่ละเส้นฉะนั้นมันก็จะช่วยให้น้ำหนักของโซ่อันเนี้ยทั้งเส้นเนี่ยเบาลงเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าแล้วเราก็เลือกที่เป็นสีลุกมาเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับจักรยานสีแดงสี red wine ของเราไปอีกหนึ่งอันต่อมาเฟืองอันนี้เราเลือกไซส์10-33ชึบอันนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เป็นสีรุ้งเข้ากับโซ่สาเหตุที่ไซส์10-33เพราะว่าต้องการให้ชีวิตง่ายเพราะว่าใช้ไซส์10-28มาแล้วพอปั่นขึ้นเขาหรืออะไรก็รู้สึกว่ามันก็ต้องพยายามหน่อยนึงก็เลยคิดว่ารอบนี้ไหนจักรยานคันนี้จะเป็นคันที่ไว้ใช้ปั่นยาวๆสบายๆชิลๆก็เอาเฟืองที่มันมีความสมดุลในการที่จะปั่นทั้ง performance จะปั่นทั้งชิลๆเนี่ยก็เลยเลือกที่เป็น10-33ซึ่งมันก็จะเอาไปควบรวมกับตัวจานหน้า power meter ที่เลือกมาซึ่งเราเลือกไซส์4835ซึ่ง
ตัวเนี้ยเราสามารถไปดูในเว็บไซต์ของ SRAM ได้นะเพราะว่าเขาแนะนำมันจะมีเพจที่เขาแนะนำอยู่ว่าถ้าเราเป็นนักปั่นสไตล์ไหนควรจะใช้แบบไหนหรือการปั่นจักรยานของเราปั่นเพื่ออะไรควรจะใช้คอมบิเนชันไหนระหว่างเฟืองกับตัวจานหน้าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นพวกโปรอะไรเงี้ยเขาอาจจะเลือกใช้50-37กับ10-28หรือที่มันสำหรับ performance มากกว่านั้นซึ่งมันก็มีอยู่ถ้าจะปั่นเรื่อยๆชมนกชมไม้ขึ้นเขาลงห้วยไม่อยากเหนื่อยมากแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะปั่นแบบซอยยิกเงี้ยก็เขาก็แนะนำว่าสำหรับนักปั่นแบบบ้านๆอย่างเราก็ใช้4835กับ1033ไปซึ่งก็ตอบโจทย์เพราะว่าไม่ได้อยากลำบากไม่อยากเหนื่อยไม่อยากไปแบบแฮกไม่อยากไป grinding บนเขาแบบว่าเมื่อไหร่กูจะถึงอะไรเงี้ยอยากจะแบบปั่นงอกๆแงกๆงอกๆแงกๆไปให้ถึงฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเลือกเป็น1033เพื่อมาคู่กับ power meter จานหน้า4835ที่ยังไม่มาหมดไปอีก1อันต่อไปอันนี้คือสับจานหน้าหรือ front derailleur ชึบก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งอันนี้ตัวใหม่เห็นมีคนรีวิวหลายคนแล้วว่าความเร็วในการเปลี่ยนจานหน้าเนี่ยก็เร็วขึ้นกว่าเดิมแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้น Dura-Ace แต่คืออย่างน้อยก็คือเทียบเท่าละจากรุ่นก่อนๆอาจจะแบบช้ากว่าหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงสำหรับเราปั่นบ้านๆไม่ใช่โปรไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่มันได้ความสวยมันได้ความเท่อันนี้จริงๆมันสวยดีแค่รูปร่างหน้าตาดีก็จบแล้วก็ซื้อไม่ต้องคิดอะไรมากใส่ประกันเบดรูมเราดูรูปลักษณ์ภายนอกเป็นหลักมึงจะเปลี่ยนเกียร์ไวกว่า1วิหรือแบบครึ่งวิหรือ0.1วิไม่สำคัญนั่นแหละอยู่ปั่นกับไอ้ส่วนอันนี้คือตีนผีหรือ rear derailleur อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาออกแบบมาใหม่เหมือนกันอันเนี้ยก็เป็นแบบเนี้ยซึ่งเราจะเห็นว่าตัวลูกลอกเนี้ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาคงไปเห็นว่าคนเปลี่ยนลูกลอกเขาเยอะจังวะทำไมไปใส่ไอตัว oversize pulley กันเยอะจังอะไรเงี้ยกูก็เลยใส่แม่งอันใหญ่ๆมาเลยก็จะประมาณนั้นซึ่งก็สวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็อย่างที่บอกคือเขาก็ประมาณว่าหลายๆคนก็รีวิวมาแล้วก็เคลมว่ามันน่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็อีกนั่นแหละไม่สำคัญเน้นความสวยงามซึ่งกล่องที่เขาให้มาก็ฮารุฮารามากซึ่งแต่ละอันที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะให้อุปกรณ์สำหรับการเซตนู่นนี่นั่นมาด้วยถ้ามีปัญญาเซตก็เซตเขาคงแบบว่าก็เผื่อเขาจะเซตกันเองอะไรเงี้ยแต่ไม่เราก็ไปให้ช่างเซตก่อนยังไม่โปรขนาดนั้นจบไปอีก1อันต่อมา shifter ก็จะมี shifter หน้าหลังนี้ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับ SRAM Red ตัวใหม่ซึ่งตัว shifter เนี่ยเขาก็รีวิวกันมาเยอะเหลือเกินว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะกับตัว shifter กับชุดเบรกเขาก็คือเขามีการอัปเดตตัวปั๊มเบรกในนี้เขาเปลี่ยนวิธีการที่จะ activate ตัวเบรกซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตัว SRAM Red รุ่นเก่าเนี่ยตัวปั๊มเบรกเนี่ยมันจะอยู่เป็น vertical ก็คือเป็นแนวตั้งทีเนี้ยกว่าจะเบรกเนี่ยมันก็จะต้องแบบบีบปั๊บมันก็จะวิ่งน้ำดอทฟลูอิดมันก็จะวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบนเพื่อกดแล้วก็กดลงมาฉะนั้นมันมี reaction time ตรงนั้นนะที่มันไม่ทันทีแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันเป็นแนวเขาออกแบบมาให้ตัวปั๊มเบรกตรงเนี้ยมันเป็นแนวนอนพอมันเป็นแนวนอนปั๊บหมายความว่าเวลาเรากดเบรกปั๊บเบรกมันจะ activate ทันทีฉะนั้นความรู้สึกเนี่ย reaction time มันก็จะน้อยลงหมายความว่าเวลาเราเบรกเนี่ยมันก็จะกระชับแน่นและรวดเร็วกว่าเดิมซึ่งอันนั้นก็สำคัญมากสำหรับการที่เราจะไปแว้นอยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเล่าตามที่เขารีวิวกันมายังไม่ได้รู้สึกจริงแต่เราเชื่อไงเราซื้อสตอรี่นี้เราบอกว่าเราเชื่อมั่นในเขากูก็ซื้อมึงบอกอะไรกูก็ซื้อตอนนี้นั่นก็คือครบเซตของชุด SRAM ขาดแค่นั่นแหละ power meter อีกอันนึงอันสุดท้ายละใหญ่ๆก็คือชุดล้อ Fulcrum ซึ่งตัวเนี้ยชุดล้อเนี่ยเราไปเห็นที่งาน Eurobike จริงๆก็เห็นก่อนหน้านั้นนะแต่ว่าไปเห็นตัวจริงเสียงจริงสัมผัสจริงที่งาน Eurobike 2024
ที่เขาจัดที่แฟรงก์เฟิร์ตเราไปเห็นเรารู้สึกว่ามันต้องได้มันต้องโดนอะแล้วเราแพลนที่จะมี Dream Build ตัว Orbea อยู่แล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าล้อชุดนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญที่จะเข้ากับจักรยานซึ่งข้อดีของล้อชุดนี้คือมันใช้ได้กับทั้งจักรยาน Gravel แล้วก็จักรยาน Road โดยที่ไซส์ยางขั้นต่ำที่เขาจะใช้กับตัวนี้มันอยู่ที่30มิลเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ข้างในเนี่ยมันตัว Inner Rim เนี่ยมันกว้าง25มิลลิเมตรเพื่อรองรับยางไซส์ใหญ่ขึ้นฉะนั้นมันรองรับยางตั้งแต่ไซส์30ถึง65มิลลิเมตรฉะนั้นมันก็เลยตอบโจทย์ไงสำหรับการที่เราจะปั่นทั้ง Gravel แล้วก็ Road Bike เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปั่น Road Bike แม้แต่พวกโปรเวลาที่เขาแข่งอะไรกันก็ตามอ่ะเขาก็ใช้28 30 32กันละไม่มีใครมาใช้ยางเล็กกันแล้วเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเขาปั่นนานๆอ่ะเขาปั่นกันแม่งซัดกัน250-300 โลเนี่ยก็ต้องการความสบายปะยิ่งพวกที่แบบว่าถ้าช่วง Paris Roubaix หรือพวก The Ronde พวกที่แบบเป็น Northern Classic เงี้ยแม่งปั่นบน Cobblestone เงี้ยไส้พุงจะทะลักก็เลยเขาก็เลยใช้ยางใหญ่กันฉะนั้นพวกเนี้ยก็ตอบโจทย์ซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็คือแม่งสวยอ่ะเนี่ยดูดิเป็นลายฟันฉลาม ก็คือเลยทุกอย่างสวยเหมาะสมครับพี่ดีครับท่านนั่นแหละโดนไปอีก1 จอกก็เนี่ยก็เลยฟูลเซ็ตซึ่งจริงๆเราจะทำรีวิวล้อจักรยานด้วยซึ่งก็อาจจะปักลิงก์ไว้ข้างบนนี้หรืออะไรสักอย่างที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยหาสักที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยหาตรงไหนมันเหมาะสมซึ่งสเต็ปถัดไปเนี่ยก็คือเรานัดช่างไว้แล้วก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยไปให้ช่างเขาประกอบแล้วเดี๋ยวพอเขาประกอบเสร็จก็จะเอามาให้ดูว่าพอประกอบเสร็จแล้วทั้งหมดใส่ทุกอย่างที่เราเห็นตรงเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงแต่มีอย่างเดียวที่ยังต้องรอคือตัว power meter ส่วนวันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ลืมไปว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตัว Orbea Orca ว่าเป็นอย่างไรแล้วทำไมเราถึงพูดถึงมันเดี๋ยวจะมาให้ดูทาดานี่ก็คือน้อง Orbea Orca สี Red Wine ซึ่งตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือกรุ๊ปเซตอ่ะมันเป็น SRAM Rival 12 Speed อยู่เราก็เลยจะเปลี่ยนให้เป็น SRAM Race ทั้งเซตทีเนี้ยโชคดีตรงที่ว่าตัวขาจานตรงเนี้ยเป็น power meter แล้วก็เป็นไซส์เดียวกับที่สั่งมาฉะนั้นมันก็เลยถูถ่ายใช้ไปก่อนได้เดี๋ยวนั้นมาค่อย swap เปลี่ยนไม่มีปัญหาบันไดใช้ Wahoo Speed Play แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้คือตัว bottle cage ของ Beast ที่เป็นคาร์บอนเปลือยก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วตัวล้อนี้ก็จริงๆก็เป็นของ Fulcrum เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นสวยกว่าเราก็เลยเปลี่ยน handle bar ก็เหมือนกันตัวนี้มันเป็นสเต็มที่ยาวเกินไปก็ต้องเปลี่ยน handle bar เราก็เปลี่ยน handle bar เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนที่พันเทปแต่ว่าที่พันเทปเนี่ยเราพอลองจับของตัว Lisa Skin เรารู้สึกว่ามันนุ่มมันดีมันเหมาะกับการที่ปั่นไกลๆก็เลยซื้ออันเดิมแต่ว่าหนาขึ้นเน้นความสะดวกสบายส่วนเรามาลองฟังเสียงล้อเบาวิวเราชอบแบบเบาๆเนี่ยแหละอีกอย่างเบาะอันนี้ใช้เบาะของ Specialized Romin ที่เป็น 3D Printing เพราะว่าเบาะนี้ใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันสบายตูดสุดละก็เลยเลือกใช้เหมือนเดิมก็นี้จริงๆคือจักรยานคันนี้ปั่นได้แล้วแต่ว่ามันเป็นจักรยานที่มองมาตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วซึ่งรุ่นนี้ Orbea Orca รุ่นนี้ที่เป็นทรงเนี้ยมันเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วให้เป็นทรงใหม่เขาจะโฟกัส Orca ออกไปเป็น2อันก็คือ Orca Aero แล้วก็ Orca สำหรับปีนเขาแต่ว่าตัวนี้มันเป็นโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมซึ่งจริงๆชอบทรงแบบนี้มากจริงๆมองมา3ปีแล้วไม่มีโอกาสจนเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยถึงได้มีโอกาสซื้อและยิ่งเป็นสีนี้ด้วยสี Red Wine สวยงามตามท้องเรื่องเราก็เลยอยากจะเอา Sam Red แล้วก็ Law Fulcrum มาใส่ให้ครบเซตให้น้องอยู่ในจุดที่เหมาะที่ควรฉะนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวอีก2วันก็จะเอาไปส่งประกอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอประกอบเสร็จหมดแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะไปถ้างั้นวันนี้ก็หมดแล้วแหละจบปิ้ง